รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรถโรงเรียน School Rangers สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของ Intro to Rangers ภารกิจปรับพื้นฐานการเป็น Ranger มาแข่งกันต่อกับฐานที่ต้องใช้พละกำลังในการปีนผา และฐานที่ต้องอาศัยความแม่นของการยิงธนู บวกกับไหวพริบเพื่อต่อสารพัดของขึ้นไปให้ได้สูงที่สุด และฐานสุดท้ายฐานวัดใจที่ทั้งสูงทั้งเสียว บทสรุปของ Intro to Rangers จะเป็นยังไงท้ายที่สุดทีมไหนจะเป็นทีมผู้แพ้ไปติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้เลย รถโรงเรียน School Rangers สัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าเรนเจอร์ทั้ง 15 คนก็ได้ผ่านฐานที่วัดสกิลหลายอย่างของการเป็นเรนเจอร์ฐานแรกวัดสกิลความคล่องตัวกับเกมยิงสูงยิงปังทีม A และทีม C ทำผลงานได้อย่างสูสีกวาดคะแนนไป 5 คะแนนเท่ากันส่วนทีม B ทำได้แค่ 2 คะแนนเท่านั้นต่อด้วยฐานที่วัดสกิลความสามัคคีกับเกมยืนตรงทรงตัวที่ตัวเต็งอย่างทีม C ฟอร์มเริ่มตกทำให้ทีม A ที่เคยเป็นม้านอกสายตาขึ้นนำมาได้ส่วนทีม B อาการก็ยังน่าเป็นห่วงหลังท้ายตารางเหมือนเดิมแต่สงครามยังไม่จบก็ต้องไปสู้รบกันต่อกับเกมปีนป่ายท้ายคำฐานที่วัดสกิลเรื่องพละกำลังที่จะต้องปีนผาจำลองไปเปิดแผ่นป้ายคำใบ้ให้ครบและโรยตัวลงมาเพื่อเขียนคำตอบที่ถูกต้องการแข่งขันรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับกับคำใบ้หมวดของดีจังหวัดกันไว้และนิวก็ได้วาดลวดลายการปีนได้อย่างปังสำหรับการแข่งขันรอบที่ 2 ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะเพิ่มความท้าทายกับความสูงที่สูงมากขึ้นไปอีกกับคำใบ้ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่จะต้องนำมาเรียงใหม่เป็นคำศัพท์หมวดผลไม้ผลสรุปของเกมนี้จะเป็นยังไงไปติดตามกันต่อได้เลยณนนท์รู้สึกไงบ้าง ภาษาอังกฤษเราปกติแต่ความสูงเนี่ยเหมือนไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้คือรอบแรกเนี่ยประมาณแค่ครึ่งเดียวแต่รอบนี้นี่ขึ้นไปคือเกือบสุดเลยนะผมพยายามไม่มองอยู่มันเหมาะกับคนเก่งๆแบบนั้นนนท์แล้วก็ว่ายังไงน้องก็ไม่พลาดแค่ผาครับเพื่อนไม่ได้อยู่แล้วแค่ผาครับเพื่อนใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นค่อยๆไปเอาละครับณนนท์เริ่มปีนไปอย่างมุ่งมั่นเลยครับโอ้โหพลิกตัวอักษรตัวแรกออกมาได้แล้วละครับสีแดงกันเลยแดงไหนวะขาขวาน้องขึ้นไปแม่เพิ่งผ่านตัวแรกไปก็ไม่รู้ว่าจะปีนไปทางไหนต่อดีแล้วละครับไวกว่านี้ตกได้ไม่เป็นไรฟังเลโอฟังพี่ใหญ่ก็มีทั้งใจเร็วและใจนิ่งโว้ยจะเลือกเชื่อใครดีล่ะเนี่ยซ้ายขึ้นไปดูเหมือนว่าแขนจะหมดแรงแล้วละครับขาก็พันหมดแรงไปด้วยเลยครับโอ้โหแย่แล้วรับกำลังใจจากพี่ๆก่อนเร็วซ้ายขึ้นไปยิ้มด้วยอย่าลืมยิ้มหน่อยมองกล้องซ้ายแล้วก็ขึ้นไปพลิกตัวอักษรที่2มาจนได้ครับจังหวะนี้เกรฟเก่งมากนะนนท์ค่อยๆไปน้องถ้าขาไม่ไหวก็พักนะเดี๋ยวพลาดไม่เป็นไรพี่รอรับอยู่น้องนนท์กลับมาเริ่มมีแรงฮึดอีกครั้งเลยครับโอ้โหปีนขึ้นไปถึงตัวอักษรที่3แล้วเลยครับพี่ไปโอเคใจเย็นโอเคขาขวาโอเคซ้ายมันยากอ่ะ
ยิ่งสูงยิ่งปีนยากนะครับแหม่ถ้าเลือกก้าวผิดในชีวิตเปลี่ยนกันเลยทีเดียวครับกว่าจะได้ตัวอักษรที่ 4 มาครับโอ้โห แป๊บนะ ขาและใช้ขา แป๊บนะ เหยียบดันดันแดันป๊บนะเอาละ และตัวสุดท้ายหวาดเสียวทีเดียวครับโอ้โหอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นแต่ลุ้นกันทั้งทีมเลยครับ ซ้ายขึ้นซ้ายรถซ้ายข้างหน้าอันหน้าละนนโยนมาลงมา แล้วก็ได้ตัวอักษรที่ 5 มาจนได้ครับเอามาเลยมาครบแล้วก็รีบโรยตัวลงมาเขียนคำตอบอย่างมั่นใจ A P E กดเอ G R A P E grape องุ่น แต่ว่าน้องเก่งคนนั้นนนสุดยอดโอ้โห ไอ้ที่เหยียบอ่ะคือเขาบอกว่าให้ใช้แรงจากขาใช่ป่ะแต่ที่เหยียบแบบอันกระติดแล้วแค่แบบได้แค่ส่งจริงๆอ่ะไม่สามารถแบบ ไม่สามารถส่งแรง ไม่สามารถส่งแรงขึ้นไปได้มันคือแบบแค่ทรงตัวเราใช้แรงจากมืออย่างเดียว ผมก็คือยืนดูความสำเร็จของน้องๆอยู่เหมือนซีรีส์ที่ว่ามันโด่งดัง ต่อไปนะครับผมเป็นคิวของชิมอนนะฮะจากทีม B นะครับเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกตอนนี้ มือเปียกเลยพี่ยังไม่ทันเริ่ม ไปล้า เล ง ย มือมาเหรอ ปั๊บตื่นเต้นเขาล้างมือรอมาเลย คิดว่าชิมอนกับณนนท์ใครทำเวลาได้เร็วกว่ากัน ผมไม่ต้องคิดเลยอันเนี้ยชิมอนอยู่แล้วครับเป็นเซลล์ไปก่อนเซลล์ไปเลย เอาละครับก้าวแรกคล่องก้าว2แคล่วครับชิมอนดูจะไปได้สวยเลยนะครับเนี่ย ไปฟิลแพ้ภูเขาแพ้วอร์ดแล้วค่อยปีนข้างๆอย่างนี้ อ้าวโอ้โหเมื่อกี้รุ่งตอนนี้ร่วงซะแล้วละครับแม่ ไม่เป็นไรน้องใจเย็น พอตั้งหลักได้ก็ไม่ย่อท้อเลยครับพลิกตัวอักษรแรกมาจนได้ครับ M แมงโก้ N แล้วก็ดันตัวขึ้นไปพลิกตัวอักษรที่ 2 มาอย่างต่อเนื่องเลยครับแม่จังหวะวัดใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับจะก้าวไปตรงไหนดีนะ ไม่ลองไม่รู้มาก้าวดูถึงจะเข้าใจ เป็นไงล่ะมึงมันยากว่ะกูบอกแล้ว ถือว่าชิมอนนี่ยังแรงดีนะครับเพราะขึ้นมาถึงตัวอักษรที่ 3 แล้วเลยครับแต่ตอนนี้ขาเริ่มสั่นแล้วนะครับเนี่ยถึงจะอ่อนแรงแต่ไม่อ่อนใจพยายามเกาะไปให้ถึงที่สุดแล้วครับถึงท่าจะไม่ค่อยสวยครับแต่ก็ช่วยให้ขึ้นมาพลิกตัวอักษรที่ 4 ได้ครับ ขึ้นขวาเอ้ยไม่ใช่ขวาตุ่มเดิมซ้ายขึ้นมา และมาถึงตัวสุดท้ายครับแม่ยึกยักอยู่นานครับคนข้างล่างนี่เอาใจช่วยเต็มที่เลยทีเดียวครับ ยกซ้ายขึ้นมาเลยยกซ้ายยกตรงลงเส้นเลยยกขวาเอด้านอีกใช้เท้าด้าน แล้วก็โรยตัวลงมาพร้อมกับขาที่ล้าเต็มทีโอ้ย เอ็มนี่ปากกาใบG O เฮ้ยได้คำตอบแล้วก็อย่าลืมน้องสิขาเปลี่ยแล้วพาชิมอนไปด้วยโอ้ย ชิมอนมีอะไรจะบอกแน่นอนป่าวะพี่เป็นเฟี้ยวไอ้น้องง่ายๆครับจะเห็นว่าชิมอนไม่มีแววตาของความตื่นกลัวอยู่เลยไม่มีเลยแต่มือมากเลยแต่มีแววมือของความตื่นกลัวเมื่อกี้ลงมาเขียนอะที่จับปากกาไม่มีแรงจริงๆเลยอะ เพราะมันใช้แรงเยอะ มีพี่ไว้ช่วยใช่มีพี่ไว้ช่วย แต่ผมก็ช่วยนะบอกให้จินตนาการเป็นแพะภูเขามันจะปีนข้างๆเคยเห็นใช่ปะที่มันไม่ได้ฟังพี่เตเลยคำว่าแพะภูเขาฟังเลยพี่ไว้ม่อนทัชชัยนะครับเป็นคนสุดท้ายที่ทีม A ส่งมาม่อนเป็นคนสุดท้ายที่ทีม B ส่งมาม่อนเป็นคนสุดท้ายทีม C ส่งมาครับหลังจากที่เป็นผลงานแล้วทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกหวั่นในหัวใจบ้างไหม
จริงๆไม่ได้หนักใจครับน้องๆทำเวลาได้ช้าแล้วก็ผมเคยชนะเลิศรายการ Climbing Award Championship ปี 2009 ในฝันอายุเท่าไหร่ในฝันจำไว้นะฮะฉายาคิงคองไม่ได้มาง่ายๆ เอาละครับเมื่อสัญญาณเริ่มอะดรีนาลินของม่อนก็พลุ่งพล่านเต็มไปหมดครับด้วยช่วงตัวที่ยาวบวกกับความแข็งแกร่งนะครับบางจังหวะนี้อาศัยแค่กำลังแขนครับม่อนก็ยังทรงตัวอยู่ได้ครับโอ้โห ขาไม่ต้องใช้เปิดตัวอักษรแรกอย่างรวดเร็วต่อด้วยตัวที่ 2 อย่างว่องไว ตัวอะไรวะมันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรกันอ่ะ และตัวที่ 3 ก็ยังไม่หวั่นครับ นี่เขาคือเขาไม่ได้เขาเต้นด้วยนะคือเขายังสามารถเต้นได้อีกอ่ะ เอาหลุด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวมีสะดุดสักแล้วละครับถึงขาจะพลาดแต่แขนเนี่ยก็ยังดึงตัวขึ้นมาได้ครับโอ้โห นี่หลุด โอ้ย แล้วก็ขึ้นไปถึงตัวอักษรที่ 4 มีแวะโชว์ซะด้วยนะครับโอ้โหก่อนจะเปิดตัวอักษรตัวสุดท้ายได้ครบครับสุดยอดจริงๆครับขอโรยตัวลงมาอย่างเท่ๆครับอ่ะเพลงมาจะปะโถเกือบจะเท่ซะแล้วเชียวเอามางั้นก็ลงมาแบบธรรมดากันแล้วกันเนอะพร้อมกับตอบว่า P E A C H Peach เต้นข้างบนแป๊บหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่ามันไวเกินไปจริงๆกระโดดได้ไวกว่านี้แต่ว่าไม่อยากทำเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเสียใจครับอีกยาวไกลถ้าจะเท่าพี่ จริงๆอยากขอเขาว่าต่อให้น้องเป็นแบบผมว่าอันแดงสุดก็ได้นะแต่ว่าไม่ทันแล้วไง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เกิน คนแล้วมึงอ่ะ น้องเนี่ยมึงดูหน้าน้องทั้งสองคนด้วย ไอ้ที่ฉามใช่ไหมนะลงมาแล้วแขนใช้ได้ปกติผมก็ยัง ลงมายัง ไม่สุดเลย มีอยู่เลย ยังเมื่อยอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ว่าแข็งเหงื่อหรือเปล่าแดงอยู่เลย โอ้ยเปียก เอาละครับสรุปคะแนนเกมปีนป่ายทายคำในรอบแรก หมวดของดีจังหวัด คนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดก็คือนิวตามมาด้วยกัน และคนที่ใช้เวลาไปมากที่สุดก็คือไวส่วนรอบที่ 2 นะครับ หมวดผลไม้ในภาษาอังกฤษ คนที่ทำเวลาได้เร็วกว่าใครเพื่อนก็คือม่อนรองลงมาก็คือชิม่อน และคนที่ช้าที่สุดก็คือณนนท์เรียกได้ว่าทีม C ตัวท็อปเรื่องพละกำลังก็ชนะทั้ง2รอบเลยนะครับได้คะแนนไปเยอะที่สุดตามที่คาดเอาไว้เลยครับส่วน 2 ทีมก็แบ่งคะแนนกันไปเท่าๆกันนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ดูตัวมันสิ และคะแนนรวมในตอนนี้นะครับทีม C และทีม A ผลัดกันนำผลัดกันตามแบบไม่ยอมกันเลยนะครับที่15ต่อ14คะแนนส่วนทีม B ที่มี9คะแนนก็ยังพอเหลือคะแนนให้ได้สะสมกันอีกในช่วงหน้านะครับแต่จะตามทันหรือเปล่านะกับฐานที่ผสมผสานทั้งความแม่นยำและไหวพริบเข้าด้วยกันพักแป๊บเดียวมาจ้ารถระเวียนกูเรนเจอร์รถระเวียนกูเรนเจอร์สนับสนุนโดยครอบครัวมะเขือเทศดอยคำยังอยู่ในรถโรงเรียน Intro to Rangers พักเหนื่อยจากการวัดพละกำลังจากช่วงที่แล้วมาใช้สมาธิและการวางแผนกับฐานสุดท้ายที่จะเป็นตัวตัดสินว่าทีมไหนจะเป็นผู้แพ้และโดนลงโทษ มาถึงฐานสุดท้ายครับ ฐานนี้เนี่ยต้องใช้ไหวพริบอย่างมาก ใครคิดว่าเป็นตัวท็อปของทางด้านไหวพริบบ้าง พี่ออฟทางด้านไหวพริบทางด้านการวางแผนเนี่ยพี่ออฟบอกเลยว่าดี พอได้ ไม่เล่นเท่แล้ว นี่นะได้ไหมไหวพริบได้ไหมน้องยังไงคุณมีไหวพริบที่ดีไหม มันมีไหวพริบ ยังไงบ้างไหวพริบอะไรกับพริบตา พริบอะ อ๋อไหวก็คือพริบ
กติกาจะเป็นยังไงไปดูกันเลย กติกาเกม ยิงเซียนเรียงสูงในแต่ละรอบนะครับเรนเจอร์จะต้องออกมายิงธนูให้เข้าเป้า โดยที่เป้าจะมีตัวเลขอาณาเขต 3 2 และ 1 แต่ถ้ายิงไม่เข้าเป้าก็เท่ากับ 0 จากนั้นนะครับจะต้องมาเลือกสารพัดสิ่งของตามจำนวนตัวเลขที่ยิงได้ เพื่อจะนำไปรวมไว้กับเพื่อนในทีม เมื่อยิงและเลือกครบทุกคนแล้ว แต่ละทีมจะต้องช่วยกันเอาของทุกชิ้นที่ได้มา ต่อกันขึ้นไปให้ได้สูงที่สุดมีเวลาเพียง 45 วินาที ทีมไหนทำความสูงได้มากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปลำดับการเล่นนี่สำคัญมากนะครับเพราะอาจจะทำให้พลิกเกมได้เลยทีเดียว และลำดับเป็นดังนี้ครับทีม B ตามมาด้วยทีม C แล้วก็ตามมาด้วยทีม A โดยจะยิงธนูและเลือกของเรียงตามนี้ ซึ่งขั้นตอนการเลือกจะหยิบได้ครั้งละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็วนกลับมาตามลำดับครับ แล้วมันจะยิงโดนไหมเนี่ยพี่แต่ละคนเนี่ยมีใครที่เคยยิงธนูกันไหมครับ ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทักษะต้องถามคนนี้เพราะเมื่อกี้มันยืนสอนพี่อยู่ มอนบอกไปเมื่อกี้ทำยังไงที่พูดเมื่อกี้ไอ้ทักษะเนี่ยมันสอนไม่ได้หรอกเพราะตอนเด็กๆเนี่ยเติบโตในป่าแล้วเราก็ต้องใช้ธนูเนี่ยล่าสัตว์ตั้งแต่เด็กก็ วันนี้มึงกลับเข้าป่านะห้ามกลับเข้ากรุงเทพมึง คนอื่นมีใครเก่งบ้างไหมมีใครมีสกิลอะไรบ้างไหมครับ เห็นนนท์ยิงเก่งนนท์ยิงเก่งไหมน้องธนูอะ ที่สุดครับผมบอกเลยว่าเรื่องธนูเนี่ยบอกเลยว่าอันดับ 1โอ้โหบอกเลยในค่ายนี้ไม่มีใครสู้ผมได้อีกนิดเดียวได้มาเวลติดต่อไปเล่นหนังแล้วนะฮะทีม B เป็นยังไง ขึ้นชื่ออะไรเรื่องยิงธนูเนี่ยมิกเนี่ย ใช่ เล่นอะไรยิงธนู เล่นอยู่ไหม ปิงปอง มาทางนี้ ต แล้ว ลกเฮ้ย เงียบเลยอ่ะ การยิงธนูเนี่ยผมจะสอนน้องๆไว้เสมอ นี่ ะ ต้อง รับ ฟังคนนี้ต้องฟัง มันจะต้องมีท่า เดี๋ยวทำให้ดูหน่อย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู คือแล้ววันนี้ผมจะไม่ได้ยิงแบบว่าอย่างเงี้ยผมว่าผมจะหันหลัง แล้วอย่างเงี้ยผมจะยิงอย่างงี้ให้ดู นิกกี้มีอะไรจะพูดนะ เมื่อก่อนคุณอะไรนะ สมัยหลอดออฟเดอะริงอะผมสอนเลโกรัส สอนยิงธนู ยิงธนูสิพอโตมาผมสอนโรบินฮูด ยิงธนู ผมไม่เล่นแล้วงั้นตอนนี้ทุกคนก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลย คนแรกนะครับจากทีม B ไว้สู้ ใช่แล้วครับไว้ยิงไปปักแล้วครับแต่เป็นไปปักกองฝากข้างหลังแทนครับโอ้โหอาจจะตื่นเต้นไปสักหน่อยแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ทำดีแล้วทำดีแล้ว และมอนก็ยิงพลาดเขตเลข 3 ไปอย่างน่าเสียดายครับ แต่ก็ได้ไปถึงเขตเลข 2 เชียวลา ดึงหน้าทำไมนะครับพี่ว่านตื่นเต้นนะแม่ ออกตัวว่าไม่มั่นใจนะครับ แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ กันก็ยิงเข้าเขตเลข 2 อย่างจังๆเลยแหละครับ ยอด มึงว่าอะไรดีสุด โต๊ะอะไรนะ สูงละสิว โต๊ะดีสุด โต๊ะมึงโต๊ะด้วยต่อด้วยโพเดียมก็จบแล้วนะ2 ชิ้นนะมึง ใช่จักรยานป่ะจักรยานก็สูง จักรยานเอาไปทำไม มันต่อกับอันอื่นไม่ได้ ต่อไปต้องยืดให้สูงที่สุดนะ โอเค แล้วก็เอาตะกร้าอะไรก็ได้ไปครอบข้างบนไว้อีกทีนึงนะเล็งอะไรอยู่เหรอ ทีมซีเหมือนจะเล็งอะไรเอาไว้ครับ แล้วก็เลือกขาตั้งไฟครับ รู้สึกว่ามันน่าจะยืดได้ใช้ความสูงประมาณหนึ่ง ไอเทมนี้บอกเลยว่าเด็ดครับ เพราะสามารถยืดออกมาได้ยาวเลยทีเดียวเลย มันมีแบบมอนอีกซ้ำอีกอันหนึ่งนะ แต่ไม่เอาใช่ปะ เอามีขากล้องอีกอันหนึ่งดีกว่า ได้น้อง ถ้าได้โต๊ะได้โพเดียมได้ขาก็จบแล้ว ใช่ จบแล้วเพื่อน ส่วนทีม A ขอเลือกฐานให้แข็งแรงไว้ก่อนครับ เลยเลือกได้โพเดียมกดไฟมาครับ มาที่ทีม C อีกรอบครับ และรอบนี้ก็เลือกขาตั้งไฟตัดหน้าทีม A ไปซะงั้นครับ เขาไม่ยอมให้อันนี้เราว่ะ อันนี้ที่ผมเลือกเนี่ยเพราะว่าผมอยากตัดโอกาสทีม A เขาจะได้ต่อให้มันยาวไม่ได้ เพราะอันนี้จริงๆเนี่ยผมอยากโชว์ให้ดูว่ามันยืดได้ยาวมากนะครับ อยากได้ 2 อันมายืนข้างๆกันมันสวยนี่โต๊ะก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ เดี๋ยวโต๊ะไว้ข้างบนสุดฮะ มึงต้องเอาฐานมันมาก่อน อยากให้เอาได้ฐาน เอาโต๊ะมาโต๊ะมา เอาโต๊ะมาโต๊ะไม้ โต๊ะไม้ครับโต๊ะไม้ มา ทีม A เลยขอเลือกโต๊ะไปครับ ผมต้องทำให้ได้เพื่อเราไม่เอาถังให้ทีม เอาไว้ได้ สี่ เต้ ดูเขาสนุกกันเนาะ เราก็สนุกจะตาย ต
ตั้งใจเล็งสเกรงตามเลยแล้วครับโอ้โหแล้วก็ยิงไปตกอยู่ขอบเขตเลข 1อย่างฉิวเฉียดเลยทีเดียวครับจังหวะปล่อยแม่มีสะบัดเล็กน้อยครับลูกธนูของนิวเลยเชิดขึ้นไปอยู่ที่เขตเลข 1ครับ คนนี้ไม่ธรรมดาทีมผม ไปนู่นไป เก่งทุกอย่างอยู่แล้ว ส่วนนั้นก็อาจจะเล็งต่ำไปหน่อยเลยครับแต่ก็ไปปักอยู่ระหว่างเขตนะครับเฉียดจากเขตเลข 2มันนิดเดียวครับแม่แบบนี้ถือว่ายังเข้าเขตเลข 1ไปแหละครับ โอเคโยสวยสวยสวย ทุกทีม และทีม B ได้เลือกก่อนครับ เอามาปิดหน้า เลือกขันแบบนี้เขาอยากแข่งขำขันยังไงล่ะปะโทกลับมาแข่งขันกันก่อน โต๊ะดีว่าโต๊ะดีว่า โอเคแล้วเราโตมา สุดท้ายก็เลือกโต๊ะไปเลยครับทีม C ก็เลือกโต๊ะแบบเดียวกันเป๊ะแน่แอบลอกกันปะเนี่ย กลางว่ามันเวิร์กไหม ทีม A ก็ด้อมมองโต๊ะอยู่หลายตัวครับ เนี่ยผมบอกแล้วเราเอาชิ้นเล็กๆมาต่อให้มันสูง งั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่กวาดกันไปไม่กวาดดีกว่าเอาไม้ที่ยาวที่สุดไปไม่กวาดดีกว่าไป แต่ก็มาลงเอยที่ไม้กวาดเลยครับแหม่และดูครับท่ายิงกินขาดครับกัดปากไปเลยนะสิงปักอยู่ริมเขตอีกแล้วโอ้ยแต่ดอกนี้ดูใกล้ๆแล้วนะครับได้ถึงเขตเลข 2 เลยทีเดียวครับ 2อยู่นะ โคตรเท่ไปเลยเท่มาก ออฟตั้งท่าเท่ครับ แต่ท่าดีเนี่ยทีหลังแล้วกันนะ เพราะตอนนี้ลูกธนูพุ่งลงดินไปเลยครับแหมไม่เป็นไรยังเท่อยู่นะออฟไป พวกพี่จะไม่ผิดหวัง เฟิร์สก็ยิงอย่างมั่นใจครับแล้วก็ปักเข้าเขตเลข 1ไปเลยครับโอ้โหทีม B เลือกเอาโต๊ะไปอีกแล้วเลยครับ เก้าอี้มาก่อนไหมเอามาก่อนนะมาก่อนนะ เฮ้ย ได้นะ เอามาลองมาก่อน เอานี่เลย ทีมผมชอบใหญ่ ส่วนทีม A เลือกมานั่งครับแต่ขอตั้งขึ้นไปแบบนี้นะ กลับมาที่ทีม B อีกรอบครับซึ่งก็ยังเลือกโต๊ะแบบเดิมไปเพิ่มอีก1ตัวครับจังหวะปล่อยจะชวนหวาดเสียวนะครับแต่ลูกธนูของมิกซ์ก็พุ่งไปที่เขตเลข 1ครับ ๆ เฮ้ย ปล่อยได้แบบตกใจมาก โอ้โหเอิร์ธแรงก็ดีเหมือนเดิมเลยครับปักเน้นๆที่เลข 1ครับเรียกได้ว่าเกรงทั้งหน้าเกรงยันลิ้นเลยครับแต่ความเกรงนี้ก็ทำให้เก่งเชียวเข้าเขตเลข 2เลยนะเลโอเลโกนัสงั้นเดี๋ยวเอาต่อไปก็ไม้กวาดอันนึง ทีม B เลือกถังน้ำไปครับแม่เหมือนทีมนี้จะมีไอเดียดีๆนะครับทีม C เลือกกล่องพัสดุไปครับมีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมึงก็เอา ถังน้ำก่อน มาด้วยสิ โอเค อันนี้ น้ำมาก่อนโหลน้ำมาต้อง โหลน้ำมาก่อน ต้อง 2 อันนี้แล้วกัน และทีม A ก็ได้เลือก 2 ชิ้นนะครับขอเลือกตะกร้ากับถังน้ำครับดูเหมือนจะวางซ้อนกันได้พอดีเป๊ะเลยนะครับชิมอนเม้มปากเรียกพลังครับยิงไปอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับแม่เขตนี้อาถรรพ์จริงๆครับเพราะปักกันไปหลายคนครับแบบนี้ก็ได้1ไปนะชิมอนอุ้ยมีสั่นนิดหน่อยครับในช่วงท้ายทำให้ลูกธนูเสยขึ้นไปปักอยู่ริมเป้าครับเรียกได้ว่าริมจริงๆโอ้ยเกือบไปแล้วได้1แบบหวาดเสียวแรงมาก
ยิงของนิกกี้เกือบเข้าเลข 3 ครับแม่ใกล้เคียงมากๆเลยจริงๆครับอยู่ในเขตเลข 2 ไปโอ้โหวันนี้พี่ใหญ่เข้ามาเต็มนะเนี่ยทีม B เลือกไม้กวาดตามแผนที่วางไว้เลยครับคงเอาไปเสียบกับถังน้ำสินะทีม C ก็เลือกไม้กวาดไปเหมือนกันเลยครับแม่ขายดีมากเลือกกันไปทุกทีมเลยเนี่ย สีเหลืองกับสีเขียว สีเขียวมันไม่แข็งแรงมากมึงลองดิ ลองไปยก เฮ้ย แรงนะเฮ้ยข้างล่างลองเทล่องได้นี่ เอามาป่ะ นะแล้วก็ไหนอีกอันหนึ่ง ได้ และทีม A ที่ได้เลือก 2 ชิ้นก็เลือกเก้าอี้เตี้ยกับที่วางของใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยเลยครับ คือทีมเรายิงเข้าเป้าได้เยอะมากก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ของค่อนข้างเยอะ แล้วพอของเยอะปุ๊บ ของเยอะปุ๊บก็รู้สึกว่าหนักใจ แล้วก็หันไปเห็นเพื่อนๆโอ้โห ไม่มี ของมีแค่นั้นกันเหรออะไรอย่างเงี้ย คือตอน เขา นี้ เหงาไหม กลัวอย่างเดียวก็คือกลัวสูงเกินจนโดนก้อนเมฆอะ เฮ้ย แล้วมันอันตรายก็เลยแบบว่าคิดว่าเฮ้ยยังไงดีให้มันพอดีแล้วกัน ก็เราเอาโต๊ะมาสำหรับนั่งพอทุกคนเพื่อจะนั่งดูทีมเอกับทีมซีได้แข่งกันถึงภาพของสมศักดิ์ศรี เราจะเอาโต๊ะทั้ง3มันมาต่อกันแล้วก็เอาถังอะวางขึ้น เอาไม้กวาดใส่ในถัง แล้วก็เพิ่มกิมมิคด้วยปลอกอันนี้สิ ใช่เราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดเท่านี้ครับจุ๊ ครับสำหรับทีมเรานะฮะทีม C นะครับอุปกรณ์เราก็จะดูเหมือนแบบน้อยมากเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ถูกการคัดสรรมาแล้ว ใช่ครับ จะวาง สูง โต๊ะ ชะลูด ขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้เนี่ยต่อโต๊ะ ครับ แล้วหลังจากอันนี้เนี่ยจะมีไม้กวาด แล้วมีลังอีกทีหนึ่งครับผม หน้าที่ของผมคือถ้าเกิดอันไหนหลุดผมจะเอาเนี่ยไปปฐมพยาบาลครับ โอเค ทีม A เริ่มต่อโดยใช้ของที่แข็งแรงเป็นฐานไล่ๆขึ้นไปเลยครับ เอาอันนี้ตั้งอันนี้แนวตั้งเลยนี่แนวตั้งเลย อันนี้ตั้งขึ้นตั้งสูง ไม่ใช่ ไม่เฮ้ยมันพับไม่ได้ ส่วนทีม B ก็เริ่มปฏิบัติการต่อโต๊ะเลยครับแม่ทีม C เขาก็มีลูกเล่นนะครับที่เลือกกล่องพัสดุก็คือจะใช้เทปกาวมาช่วยเชื่อมนี่เลยครับแม่ไหวพริบดีจริงๆเลยครับ โหมันเอียงว่ะเลโอ อย่าเพิ่งมา เอียงว่ะ นี่มันมีได้ กลับมาที่ทีม A ครับก็ยังมานะบากบั่นไล่ตั้งของที่แข็งแรงเรียงกันขึ้นไปเลยครับทีม B ก็ยังง่วนอยู่กับโต๊ะสลับตำแหน่งโต๊ะไปมาเพื่อฐานที่มั่นคงเลยครับและดูจังหวะนี้ครับทีม C ที่ยืดของออกสุดความยาวแป๊บเดียวก็สูงแซงทีมอื่นแล้วละครับ จะไว้ก่อนเลยเฮ้ยลวงมาเอาได้ดามไว้และผู้ชนะของเกมนี้ก็คือทีม C โอ้โหเลือกของมันได้ยอดวางแผนได้เยี่ยมแบบนี้ก็รับไปเลย3 คะแนนตามมาด้วยทีม A ที่เวลาหมดสักก่อนเลยขึ้นไปต่อของไม่ครบรับไป2 คะแนนส่วนทีม B ก็พยายามอย่างเต็มที่นะครับต่อของที่มีอย่างสุดความสามารถแต่ก็เป็นผู้แพ้รับไปแค่1 คะแนนและการแข่งขันที่สุดแสนจะยาวนานของสมรภูมิ Intro to Rangers ก็ได้จบลงแล้วนะครับทีมที่ชนะทำคะแนนรวมไปได้ถึง18 คะแนนได้แก่ทีม C ของออฟนิวอาร์มม่อนและเอิร์ธตัวเต็งก็ยังเป็นตัวเต็งสุดยอดจริงๆส่วนทีมที่คะแนนไล่กันตามมาติดๆ16 คะแนนได้ที่ 2 ไปในวันนี้ก็คือทีม A ของนิกกี้เลโอกันณนนท์และเฟิร์สทีมนี้ก็สู้แบบเต็มที่จนหยดสุดท้ายจริงๆและทีมที่พ่ายแพ้ทำคะแนนได้น้อยที่สุด10 คะแนนก็คือทีม B ของเต้ซิงไวท์ชิมอนและมิกซ์ตำนานบทเก่ายังไม่ทันหายตำนานบทใหม่ก็ได้เริ่มอีกแล้วส่วนบทลงโทษจะสาแก่ใจแค่ไหนมาติดตามกันได้ในช่วงสุดท้ายของรายการเพราะช่วงหน้ายังเหลือฐานพิเศษอีก1 ฐานที่รอวัดใจเหล่าเรนเจอร์อยู่บอกเลยว่าทั้งสูงทั้งเสียวโอ้ยรถระเวียนกูเรนเจอร์รถระเวียนกูเรนเจอร์กลับมาอยู่ในรถโรงเรียน Intro to Rangers กันนะครับแม้การแข่งขันจะจบลงแล้วและได้ทีมผู้แพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก่อนจะเข้าสู่บทลงโทษเรายังมีบททดสอบสุดท้ายนะครับที่จะมาวัดความกล้าของพวกเขาทั้ง15ในฐานวัดใจใหญ่ๆ เอาละครับและตอนนี้มาถึงภารกิจพิเศษของเรานะครับเป็นภารกิจวัดใจความพิเศษก็คือว่าคุณนะฮะถ้าคุณทำภารกิจนี้สำเร็จเนี่ยคุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า
การ์ดทอง การ์ดทองนี้นะครับในปี 2565 ปีนี้นะครับถ้าคุณเนี่ยโดนลงโทษ คุณแพ้คุณโดนลงโทษในสัปดาห์ไหนก็แล้วแต่คุณหงายการ์ดทองใบนี้ คุณจะได้รับการละเว้นจากการทำโทษครั้งนั้น และในฐานวัดใจนี้นะครับ เราขอความสมัครใจจากเหล่าเรนเจอร์โดยเรนเจอร์จะต้องใส่อุปกรณ์เซฟตี้และปีนขึ้นไปบนเสาที่มีความสูงเกือบ 5 เมตร หรือเทียบเท่าได้ประมาณตึก 2 ชั้นนั่นแหละครับหุยและเมื่อขึ้นไปยืนอยู่บนยอดเสาได้แล้วนะครับจะต้องรวบรวมความกล้ากระโดดลงมาครับ จึงจะถือว่าผ่านฐานวัดใจได้สำเร็จโอ้โหบอกเลยว่าสูงและเสียวมากๆเลยนะครับ ใช้ได้กี่ครั้ง1 ครั้งต่อ 1 วัดใจ แต่ถ้าคุณอยากจะได้สักผมอะปีหนึ่งโดนลงโทษประมาณ 30 กว่าครั้ง ผมก็โดด 30 ครั้ง ไม่ได้ใช่ไหม ได้แค่1 ครั้งต่อ 1 ได้แค่ เกม 1 ใบเท่านั้นวันนี้ ถ้างั้นถามเลย อันนี้ภารกิจนี้เราไม่บังคับ ใครอยากจะวัดใจกับภารกิจนี้บ้างครับ ผม โอ้เยอะอ่ะตอนนี้นะครับเฟิร์สมิกนะไวท์ชิมอนเตนิวเอิร์ธออฟนะครับโอ้โหมีคนอยากวัดใจเพียบเลยและนนท์ด้วยทางนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปโดนกันเลย เอาละครับและเราก็ได้เรนเจอร์ที่สมัครใจเล่นฐานวัดใจนี้ถึง 9 คนด้วยกันเลยครับโอ้โหแต่ละคนเนี่ยจะใช้ความกล้าฝ่าฟันฐานนี้ไปได้หรือไม่ไปเอาใจช่วยกันได้เลย วัดใจเพื่อการ์ดทองในปี 65 คนแรกออฟจุมโปไปเลยนะ เอาละครับออฟพกความกล้ามาเกินร้อยครับแม่ขอชิมลางเป็นคนแรกแล้วครับปีนขึ้นไปแบบนิ่งๆครับไม่ทิ้งลายคนคูลจริงๆ เฮ้ยเก่งว่ะออฟเก่งว่ะ ขึ้นไปยืนคูลๆบนยอดเสาซะแล้วล่ะครับดูครับและก็กระโดดลงมาอย่างเท่ฟุดๆครับโอ้โหสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนที่เหลือได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวอะไรจะเท่ขนาดนั้นเว้ย ทำไมออฟโดดแล้วมันดูง่ายเลยวะ ไปเต้ไปทำได้เต้ เตปีนขึ้นไปด้วยความฮึกเหิมครับช่วยด้วยอ้าวเสียงสั่นได้แต่ขาอย่าสั่นนะ ยิ่งสูงก็ยิ่งเสียวครับแม่ขาก็พานพาก้าวผิดก้าวถูกซะแล้วล่ะครับและก็ปีนขึ้นมาถึงจุดวัดใจของจริงแล้วเลยครับกับบันไดขั้นสุดท้าย เหยียบขึ้นด้านบนโอเค มาถึงจุดนี้ใจสั่นไหมไม่รู้แต่ที่รู้ๆตัวสั่นมากค้างอยู่แต่บนนั้นน่ะโอ้ยยืนนานๆมันเสียวเด้อเต้พี่เต้ไม่และเต้ก็ใช้เสียงเข้าคมครับแล้วก็โดดลงมาได้สำเร็จครับเยี่ยมมาถึงคิวของนิวบ้างครับก็ปีนไปแบบชิวๆไปเลยเลยครับแม่มนุษย์หินไม่สะทกสะท้านอยู่แล้วครับแจกยิ้มตั้งแต่ต้นเสาไปจนถึงปลายเสาครับ ปีนอีกอันนึง ขึ้นอีกอันนึง เดี๋ยวสิหาอะไรจับก่อน กิ่งไม้นั่นจับกันทุกคนเลยนะ แต่จังหวะสุดท้ายนี่แอบเสียวอยู่นะนิวกระโดดลงมาพร้อมกับแจกความสดใสแบบรัวๆครับโอ้โหดูลีลาครับมาดูเอิร์ธกันบ้างครับแม่ปีนขึ้นไปด้วยความคล่องแคล่วเลยครับหน่วยก้านดีแบบนี้ปิดอีก10 เสาก็ยังไหวโอ้ย เฮ้ยไวมากเลยอ่ะดิเอิร์ธ ไป เผลอแป๊บเดียวก็ไปยืนอยู่บนยอดเสาอย่างว่องไวเลยครับก็กระโดดลงมาได้อย่างสวยงามเลยครับมิกซ์ก้าวอย่างช้าๆค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับแม่แต่ไม่ทันไรขาก็หมดแรงไปซะแล้วเลยครับขอเกาะอยู่บนนี้กันนะแหมน่ารักเชียว มิกเชื่อพี่ผ่านมาแล้ว ได้มันได้มิกเชื่อพี่
เฮ้ยดึงอะไรวะ มิกซ์สู้ๆไอ้หนู มันหน้าเหมือนไอเนี่ยหมีแพนด้าแดงอ่ะชื่ออะไรนะ นี่มันติดอะทำไงอะ ในที่สุดมิกซ์ก็เรียกความกล้าก้าวขึ้นมาจนถึงจุดวัดใจ จุดเดียว จุดเดิม มิกหายใจ ใจมันสั่งมาครับแต่ขามันไม่ยอมสั่งไปเลยครับแม่จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย มิกไม่มีอะไรเชื่อพี่ ขาตายยกไม่ขึ้น นี่ค่อยๆนั่งก่อนแล้วยอง ก็โดดเลยได้ไหมอะ ๆยิ้มให้ตัวเองก่อนยิ้มตัวเองทีหนึ่งยิ้ม ไอ้นี้ขาสั่นพับเลย คิ้วเราเป็นยีราฟตัวสูงๆอยู่แล้วมา ตอนนี้เรียกได้ว่า วัดใจทุกก้าวเลยครับกว่ามิกซ์จะก้าวขึ้นมาจนถึงยอดเสาได้เรนเจอร์ทุกคนเนี่ยช่วยส่งกำลังใจไปแบบรัวๆเลยครับ ช่วยกูดู ขอเพลงอีกรอบนึงพี่แวะนึง มิกซ์ก็ตัดสินใจกระโดดลงมาพร้อมกับความกล้าและความกรี๊ดลั่นป่าไปเลยทีเดียว เก่งมากเจ้ามิกซ์เอาละครับเฟิร์สปีนขึ้นไปด้วยใจวิวๆเลยครับ ไปเฟิร์สสู้ๆเฟิร์สสู้ มันก็ยากแค่ตอนยืนแหละ แป๊บหนึ่งนะ มันอะไร กูรู้แล้วว่าทำไมมันคาตรงนี้ตะกี้ กูรู้แล้ว เมื่อขึ้นไปได้ถึงจุดวัดใจก็เริ่มเข้าใจความรู้สึกเพื่อนแล้วล่ะครับ แม่แค่ขยับก็ยังยากเลยเลยครับ มันเอาขาขวาขึ้นมาไม่ได้อะเหมือนไอ้มิกเลยขาเก่งเมื่อกี้ไอ้มิกขาเก่งดีๆก่อนดิ ย่อยืด แต่เฟิร์สก็ยังสู้ไม่ถอยครับ ค่อยๆ กระดึบขึ้นไปจนได้นะครับ เป่าอะไรอะ เหมือนกิ่งไม่ได้เลย มึงเหยียบได้แล้วมึงจะหายแล้ว เชื่อกูก้มดูด้วยก้มดูเดี๋ยวลงไม่อยากดู เพื่อนเรนเจอร์ก็ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ครับ แต่ตอนนี้เฟิร์สไม่ฟังใครแล้วละครับ รีบพร้อมเยี่ยมทำไมมันสูงจังวะ แล้วรีบพร้อมแล้ว ยกมือขึ้นด้วยจะพึ่งดึงพร้อมแค่นี้ได้ไหม หายใจ ไปแล้วนะ ผมจะไปแล้วนะ ผมจะไปแล้วนะ I love you too มาแล้วแบบ แล้วก็กระโดดลงมาได้อย่างปลอดภัยเลยครับแม่ถือว่าได้ทะลุขีดจำกัดของตัวเองไปแล้วเลยครับ คุ้มไหมวะ คุ้มไหมวะ มันจะไปยากอะไรวะ นนท์เริ่มปีนขึ้นไปอย่างทำมัดทำแมงครับแม่ขั้นแรกๆไม่เป็นไรขั้นท้ายๆชักเริ่มเสียวแล้วล่ะครับแม่เข้าใจความรู้สึกที่ต้องวัดใจแล้วล่ะ โอเค รู้เรื่อง ตอนนี้นนท์ไปติดอยู่ตรงปลายเสาครับเกิดอาการสั่นๆครับแขนขามันไม่ยอมสัมพันธ์กันซะงั้นเลยครับ โอ้ยเสียวเว้ย สู้ๆนะหนูฮึบเดียวแล้วลงมา ถึงจะสั่นแต่ก็ยังขอสู้ครับยืดตัวขึ้นมาจนได้เลยครับแม่ขอพักทำใจแป๊บหนึ่งนะ ยัง
ณนนท์ก็กระโดดลงมาพร้อมกับเสียงร้องดี ร้องดังสมกับเป็นนักร้องจริงๆเลยครับแม่เอาชนะใจตัวเองได้แล้วนะ สุดยอดเอาละครับไว้เริ่มปีนแบบสบายๆเลยครับเรียกได้ว่ารวบรวมความกล้ามาเป็นอย่างดีครับ นี่พี่โหสุดยอด ตอนแรกกล้าแต่ตอนนี้น่าจะเริ่มหวันซะแล้วละครับ ใช่ไหมรู้สึกว่าใช่ไหมตรงนั้นแหละ แต่ละก้าวนี่ต้องใช้ความกล้าแบบสุดๆเลยครับแล้วก็ขึ้นมาถึงยอดเสาได้แล้วละครับ เมื่อใจนิ่งร่างกายก็นิ่งแล้วก็หลับตาทิ้งตัวลงมาเลยโอ้โหไว้ใช้ความนิ่งสยบความสั่นไหวในใจได้ดีเลยแหละครับแม่ชิมอนพกความมั่นใจมาไม่น้อยนะครับปีนอย่างคล่องเชียว เอาเขาไปอย่างรวดเร็วเขาไปแล้ว เฮ้ยสุดยอดเลยไม่ไปยากอะไรกลัวอะไรกัน ตอนแรกก็ติดสะปีดพอมองลงไปเท่านั้นสะตันไปเลยเป็นไงล่ะครับ เชื่อแล้ว โอ้ยเนาะ ไปเลย แต่ความพยายามก็ยังไม่หมดนะครับชิมอนค่อยๆพาตัวเองขึ้นไปอยู่บันไดขั้นสุดท้ายแล้วเลยครับ พี่ผมโดดเลยได้ปะไม่ได้ให้20 แม่มาถึงขนาดนี้แล้วอย่าถอดใจนะ ขึ้นไปให้ได้อีกก้าวหนึ่งเอ้าฮึบในที่สุดชิมอนก็ขึ้นมาบนยอดเสาไหนสั่นตรงไหนเอาปากกามาวงเลย สั่นหน้าแขนนะ ชิมอนก็กระโดดลงมาอย่างปลดปล่อยเต็มที่เลยครับหลับตาปีแต่ใจสู้สุดๆและเรนเจอร์ที่ได้รับการ์ดทองจากฐานวัดใจไปในวันนี้ก็คือออฟเตนิวเอิร์ธมิกซ์เฟิร์สณนนท์ไว้และชิมอนนั่นเองแหละครับถึงจะสูงและเสียวแค่ไหนเนี่ยแต่ละคนก็เอาชนะใจตัวเองจนได้และของรางวัลที่ทุกคนจะได้รับก็คือการ์ดทองที่จะสามารถยกเว้นบทลงโทษจากการแข่งขันครั้งใดก็ได้ในปีนี้แต่ยังไม่มีผลภายในวันนี้หรอกนะเพราะบทลงโทษมาจ่อรอทีมผู้แพ้อยู่แล้วในช่วงหน้า รู้สึกยังไงบ้างทีมบีวันนี้คุณแพ้ จริงๆก็เป็นไปตามคาดนะ เทปแรกคุณโดนลงโทษเลยอ่ะ แต่ตั้งแต่ผมมารายการนี้ผมยังไม่เคยชนะเลย เพราะมาเป็นแขกก็ไม่เคยชนะ ใช่ แล้วก็มาเทปแรกนี้ก็ยังไม่ชนะอีก ใช่ อันนี้คือเหตุผลที่คุณมาเป็นพิธีกรเรนเจอร์ป่ะฮะ เพราะว่าคุณจะต้องชนะสักครั้งหนึ่งในรายการนี้ ใช่ครับ ทีมบีรอรับบทลงโทษอยู่อดใจรอแป๊บเดียวรถระเวียนกูเรนเจอร์รถระเวียนกูเรนเจอร์อยู่ในช่วงสุดท้ายของรถโรงเรียน Intro to Rangers ช่วงที่แล้วผ่านฐานวัดใจแจกการ์ดทองกันไปเรียบร้อย แต่อย่าลืมว่าเรายังมีทีมผู้แพ้จากการแข่งขัน นั่นก็คือทีม B ที่ยังรอรับบทลงโทษอยู่ งานนี้การ์ดทองก็ยังช่วยไม่ได้นะ ต้องโดนลงโทษไปตามระเบียบจ้า เอาละครับ ได้เวลาลงโทษกันแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ความพ่ายแพ้มันแสนจะขมขื่นเพราะฉะนั้นต้องเติมความหวานให้ฉันหน่อยมองอะไรไอ้ไว้โอเคไปพี่เลโอให้สัญญาณ และประเดิมบทลงโทษแรกของปีนะครับ เราก็ไม่อยากให้ดูขมขื่นจนเกินไปหรอกนะครับ ก็เลยจัดน้ำหวานมาราดแบบเน้นๆหวังว่าความหวานจะช่วยดับความขมของความพ่ายแพ้ได้บ้างนะ วายมึงจะแขนกูปะเนี่ย เพื่อนบอกเลย ความรักล้วนๆ น้องเต้เขาไม่ให้ทำ โอเคพร้อมมาหนึ่ง ยกเท่ดีกว่า สอง อย่า สา พึ่ ม งนะ ไป อย่าพึ่ง โอ้โห ราดแบบนี้ลืมพี่ลืมน้องกันไปก่อนแล้วกันนะ มีทั้งหนังสยองขวัญราดท่วมหัวท่วมตัวครับ สิงไว้ชิมอนโอ้ย สภาพดูไม่จืดเลย โอ้หรือจะหนังต่อสู้ก็มี ใครจะยอมเปียกคนเดียวใช่ไหมล่ะเต้ ถ้าพร้อมแล้วบุ๊ก
อะไรนะ แต่เอ๊ะทำไมหนังโรแมนติกหลงมาด้วยล่ะเนี่ย ราดนุ่มๆซอฟๆราดจนหวานเลยนะมิกซ์ เอาหน้า คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง โอ้โห เฮ้ยไว้เลยเขาไว้เลยเขาพี่ เอาน้ำแดงไม่ฉัน อยากล้างตัวครับอยากล้างตัว ไม่โดนก็เหมือนโดน และนี่คือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของรถโรงเรียน Intro to Rangers นอกจากสกิลการแข่งขันต่างๆแล้วนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่เหล่า Ranger ต้องเรียนรู้นั่นก็คือการได้รับชัยชนะและการยอมรับความพ่ายแพ้ สู้ต่อไปนะ Ranger ทั้ง 15 เอ้ายอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่เกรียงไกร Rangers และนี่นะครับคือทั้งหมดของรถโรงเรียน School Ranger ตอนพิเศษ Intro to Ranger เอาล่ะหลังจากที่ได้ปรับสกิลพื้นฐานไปแล้วอยากถาม New Ranger ทั้ง 3 คน ว่าคิดว่าเราเนี่ยเก่งสกิลด้านไหน ผมรู้สึกว่าผมคล่องแคล่ว ว่องไว แข็งแรง วันเนี้ยที่เราทดสอบกันมีความคล่องแคล่ว ความแข็งแรง ไม่กลัวความสูง ซึ่ง 3 อย่างนี้ผมไม่มี แต่ถ้ามีอย่างอื่นมาทดสอบเนี่ยก็เดี๋ยวก็รู้กัน วันนี้เขาเรียกว่าอ่อยให้ก่อน ให้พวกไอ้เก่าๆตายใจ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมมีและโดดเด่นกว่าคนอื่น ก็คือการคัดเลือกทีมที่เหมาะสม ผมมีการคัดเลือกบุคลากรเข้าทีม ที่ไม่ดูตึงและหย่อนจนเกินไปมึงด่ากูป่ะเนี่ย ไม่ได้ว่า แล้วแต่ละคนล่ะ แต่ละคนชอบฐานไหนกันบ้างครับ อ่ะม่อน ปีนเขาครับ ปีนเขาสนุกดีครับ ผมชอบอันแรกเลย อ๋อไอ้บันไดวีบันไดวี จิ้มลูกโป่ง บันไดวี ของผมนี่เลยครับการ์ดทอง เหมือนกันผมชอบการ์ดทอง สนุกมาก ผมชอบยิงธนูผมอยากยิงธนูอ๋อยิงธนูแต่กูไม่เข้าเป้ากูเลยไม่เอา เกมที่ต้องใช้สมดุล สมดุล ผมชอบการ์ดทองครับ ปีนผาครับอันนี้ เหมือนกันเหมือนกันครับ เพราะว่ามันได้ท้าทายความกลัวของเราเหมือนกัน อันแรกเหรอบันไดวี ผมชอบทุกฐานเลยครับ ผมชอบทุกช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเรนเจอร์ครับพูดเหมือนจะไปแล้วอะไม่ไปค่ะไล่ก็ไม่ไปค่ะ ผมชอบฐานบาลานซ์ เพราะอะไรเพราะเราชนะ เพราะเราชนะใช่ผมชอบบาลานซ์และยิงธนู โอเค ก็ได้ปรับพื้นฐานกันไปแล้วนะครับ พวกเราเหล่าเรนเจอร์ทั้งหมด 15 คนขอสัญญาว่าต่อจากนี้ เราจะทำมิชชั่นทูมิชชั่นด้วยความเต็มที่ครับ และขอต้อนรับนะครับเรนเจอร์ใหม่ทั้ง 3 คนด้วยครับ เวลคัมทูเดอะเรนเจอร์นะจ๊ะ นี่คือทั้งหมดนะครับ ของสัปดาห์นี้นะครับ แต่ว่าแน่นอนตลอดทั้งปี 2565 นี้นะครับเรนเจอร์ของเรานะครับจะมีมิชชั่นดีๆ มิชชั่นสนุกๆนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของเรามากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ The Verona at Tabland โอ้โหอยากให้ได้มาเที่ยวกันนะครับ เพราะว่าอากาศเนี่ยดีมาก แล้วก็มีที่พักด้วย เตียงเนี่ยนอนนุ่มมาก เหมาะกับแบบว่า Family หรือว่าครอบครัวนะครับ มาเที่ยวทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายพาลูกมาถ่ายรูปเพราะมีอะไรเลยโอ เพราะว่ามีสวนดอกไม้นะครับ คือมาได้ทั้งครอบครัวนะครับ ใครที่เป็นสายแอดเวนเจอร์ก็แนะนำต้องมาที่นี่เลย ใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็แนะนำให้มาเลยนะครับ The Verona at Tabland นะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ย 2-3 ชั่วโมงใกล้ๆ มาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ กลับมาเจอกันได้ใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงตรงทางช่อง GMM 25 นะครับ วันนี้ Ranger 2022 นะฮะ ทั้ง 15 คนลาทุกคนไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ สัปดาห์หน้าพบกับแขกรับเชิญ ณนนท์ ข้าวตัง เค พิพลอย และวิว นักแสดงจากซีรีส์ 55-15 Never Too Late กับเกมเดินกันลามาเตะฟุตบอล และเกมที่ต้องกระโดดให้สูงที่สุด ฝีปากและฝีมือของแต่ละคนจะแน่แค่ไหน ติดตามความสนุกทั้งหมดนี้ได้วันเสาร์หน้า 11 โมงตรง ทางช่อง GMM 25 ครับ เปิดรายการนะ เล็ก
Warrior Rangers ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ